สวัสดีครับอยู่กับผม Very Good Time นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะพูดถึงความลับของอาชีพบาทนะครับที่คุณอาจจะไม่เคยรู้คุณรู้หรือเปล่าครับว่าสกิลโจมตีหลักของอาชีพบาทบางสกิลไม่ใช้ลูกธนูนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างจากสกิลโจมตีหลักที่เราใช้กันอยู่4สกิลนี้นะครับเห็นลูกธนูนี้นะครับ 1477 นะครับ Music Strike อันนี้ลดนะครับอันนี้ก็คือใช้นะครับArrow Vulcan นะครับใช้นะครับ Severe Rainstorm นะครับใช้นะครับสุดท้าย Energy Bead ไม่ใช้นะครับ Energy Bead ไม่ใช้ลูกธนูนะครับนั่นหมายความว่าผลของสกิล Element Arrow เนี่ยก็น่าจะเอฟเฟกต์แค่3สกิลหน้าด้วยลองอ่านสกิล Element Arrow ดูดีๆครับเขาพูดถึงด้านบนเนี่ยคือสกิลโจมตีปกติของสาย Archer นะครับแต่ทีนี้พอเป็นสกิลของบาทเนี่ยก็คือ Music Strike Throw Arrow ก็คือของ Dancer นะครับ Severe Rainstorm Arrow Vulcan เห็นไหมครับมันไม่ได้พูดถึงสกิล Energy Bead เลยแปลว่า Energy Bead เนี่ยก็จะไม่ได้รับผล 10% จากการใช้ลูกธนูธาตุตรงนี้ด้วยนะครับแต่สกิล Energy Bead เนี่ยดันบอกว่ามันทำดาเมจตามธาตุอาวุธนะหมายความว่าเมื่อไม่ใช้ลูกธนูธาตุแล้วมันเป็นธาตุอะไรล่ะครับดาเมจที่ออกมานั้นเราจะมาลองเทสกับเอ็ดการ์นะครับเริ่มจากธาตุไฟก่อนนะครับยิง Energy Bead ออกไปนะครับ 507,000 นะครับเปลี่ยนเป็นไร้ธาตุนะครับ 507,000 นะครับขอธาตุน้ำอีกธาตุหนึ่ง 507,000 นะครับอย่างนี้แปลว่า Energy Bead ก็ไม่มีธาตุนะสิบั๊กหรือเปล่าจริงๆแล้วมันไม่ได้บั๊กครับมันเป็นเพราะว่ามันไม่ใช้ลูกธนูธาตุครับเนื่องจากคำอธิบายของสกิลนะครับอธิบายไว้ว่าปล่อยคลื่นเสียงที่แข็งแกร่งออกมาไม่ใช่การใช้ลูกธนูครับลองดูสกิลอื่นนะครับ Severe Rainstorm อธิบายไว้ว่าใช้อาวุธยิงลูกศรออกไปมันยิงลูกศรนะ Arrow Vulcan บอกว่ายิงลูกศรจำนวนมากอันนี้ก็ใช้ลูกศรอีกเห็นไหมมาดู Musical Strike ใช้เครื่องดนตรียิงลูกศรที่แข็งแกร่งแต่ Energy Beadบอกว่าปล่อยคลื่นเสียงที่แข็งแกร่งออกมาเห็นไหมมันไม่ใช้ลูกธนูนะพอมันไม่ใช้ลูกธนูเนี่ยลูกธนูธาตุเนี่ยก็เลยไม่มีผลกับมันครับแล้วใบธาตุล่ะมีผลหรือเปล่าลองดูดาเมจอีกทีนะครับ 507,000 นะครับเราลองกดใบธาตุลมตอนนี้ผมมีเอฟเฟกต์ธาตุลมอยู่นะครับ 500,000 นะครับดาเมจเปลี่ยนนะครับทำไมดาเมจถึงเปลี่ยนคือตัวผมใส่อะลามอยู่นะครับเนเทรลก็อาจจะแรงกว่าธาตุลมต่อไปผมขอเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำยิงออกไป 602,000 นะครับจากที่เรารู้นะครับธาตุไฟเนี่ยกับธาตุลมเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกันนะครับดังนั้นธาตุลมยิงธาตุไฟเนี่ยก็คือดาเมจ 100% ปกติ 500,000 เมื่อกี้ก็คือดาเมจ 100% นะครับทีนี้พอเราเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำเนี่ยธาตุน้ำตีธาตุไฟเนี่ยมันอยู่ที่ 602,000 ซึ่ง 602,000 เนี่ยก็คือแรงกว่า 500,000 อยู่ 25% ตามการชนะธาตุเมื่อคิดกับบอสนะครับต่อไปสุดท้ายก็จะเป็นธาตุไฟนะครับอยู่ที่ 507,000 นะครับที่อยู่ที่ 507,000 เนี่ยเป็นเพราะว่าตัวละครของผมเนี่ยมีไฟ Enchantment อยู่ที่ 90% นะครับซึ่งเอาไปบวกกับ 25% เดิมเป็น 115% นะครับก็คือดาเมจแรงขึ้นกว่าธาตุลมอยู่ที่ 15% นั่นเองหมายความว่าเราจะใช้แต่ใบธาตุอย่างเดียวเลยได้ไหมไม่ต้องใช้ลูกธนูธาตุได้ไหมจริงๆก็ได้นะครับถ้าคุณอยากให้ Energy Bead เนี่ยมีธาตุตลอดก็ต้องใช้ใบธาตุแต่ถ้าคุณไม่ค่อยสนใจธาตุของ Energy Bead นะครับก็จะใช้ลูกธนูธาตุเหมือนเดิมก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณใช้เฉพาะใบธาตุนะครับแต่ไม่ใช้ลูกธนูธาตุเนี่ย3สกิลข้างหน้าเนี่ยครับ Music Strike Arrow Vulcan แล้วก็ Severe Rainstorm เนี่ยจะไม่ได้รับผลเพิ่มดาเมจ 10% ของสกิล Elemental Arrow ดังนั้นถ้าคุณอยากได้ทั้ง 10% นี้และอยากให้ Energy Bead มีธาตุด้วยคุณจะต้องใช้ลูกธนูธาตุไฟแล้วก็กดใบธาตุไฟด้วยแบบนี้นะครับทุกสกิลที่คุณโจมตีออกไปก็จะเป็นธาตุไฟและสกิลไหนที่ใช้ลูกธนูก็จะมีดาเมจเพิ่มขึ้น 10% จาก Element Arrow ด้วยขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ